ามเทพสี่มั้งพี่ยุทธนาป่ะไม่แน่ใจน่าจะเป็นรามเทพแน่นอนรามเทพพี่ยุทธนามาละอันนี้ทีมงานแสงเทียนลากจูงนะเล็กเรือเขาแน่นอนเครื่องเขามิ่นแน่นอนเรือแรงของจริงครับผม
ฮะก็ทำไมเราเดินไปบอกคุณก็ฟังหรอกถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเชือกขาด